เครื่องทวนสัญญาณเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่รับสัญญาณดิจิทัลแล้วส่งต่อออกไปยังอุปกรณ์ต่ออื่นเหตุที่ต้องใช้อุปกรณ์ทวนสัญญาณเนื่องจากการส่งสัญญาณไปในตัวกลางที่เป็นสายสัญญาณนั้นเมื่อระยะทางมากขึ้นแรงดันของสัญญาณจะลดลงเรื่อยๆทำให้ไม่สามารถส่งสัญญาณในระยะทางไกลๆได้ดังนั้นการใช้อุปกรณ์ทวนสัญญาณจะทำให้สามารถส่งสัญญาณไปได้ไกลขึ้นโดยสัญญาณไม่สูญหาย